ฮัลโหลมาแล้วขณะนี้เวลากี่นาฬิกากี่นาทีครับซึ่งเอาอีกแล้วมันลกหน้าต่างแป๊บหนึ่งนะฮะเกมแคปชั่นไหนวะตั้งค่ามันหายไปไหนไม่ใช่อันนี้อยู่ไหนวะรอแป๊บหนึ่งไม่ใช่อันนี้ทำไมมันขึ้นจอดำโอเคไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้แป๊บหนึ่งฮะขอเช็คแป๊บหนึ่งโอเคไหมโอเคไหมเอ่ยโอเคมันน่าจะครบมันน่าจะอยู่สัดส่วนครบโอเคโอเคเอาด่านนี้เหรอครับเราเรนดอมครับเราไม่เลือกด่านได้ครับเดี๋ยวกูมีคิวตั้งแต่เมื่อไหร่วะก็ตั้งนานแล้วไงฮะลิงโจ๊กเกอร์ไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวไอ้คิวมีใครบ้างเนี่ยก็มีเดอะแก๊งไงครับจำไม่ได้เหรอฮะโอ้โหเดอะแก๊งรอด้วยเหรออ๋อมาเลยนะมาเลยเอาไปแกกล้าเอาจากคิวนี้ได้ไงวะสวัสดีครับเนาะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อห้องก่อนแป๊บนึงครับไก่จ้าไก่ด้วยนะฮะหาห้องกันเข้ามาเลยเนาะแสดงต้องใส่ชุดแล้วใช่ไหมครับต้องใส่แล้วล่ะฮะไม่ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้ผมไม่ใช่ปัญหาผมไม่ใส่ก็ได้เอ้ยอย่าจะใส่แค่ขอวะเอาวะผมไม่ใส่เลยผมไม่ใส่เลยผมไม่ใส่เลยเนี่ยพี่ไม่ใส่ก็ได้เนี่ยดูพี่ไม่ใส่อยู่แล้วเล่นด้วยได้ครับได้เนาะมาเข้าห้องมันเลยตามหาห้องกันเองนะ หาห้องกันเองนะเข้าได้แต่หาด้วยเนาะเจ๊บอกมาแล้ว1 คนที่รู้จักกัน2 คน3 คนหรือเปล่าวะน่าจะ2 คนคนนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าน่าจะ2 คนอยู่หรือ3 คนหรืออะไรไม่รู้ก็ช่างเถอะเนาะเพื่อเราจะมาสมาคมหมดตัวใช่ไหมมาก็ใส่ชุดกันเลยเต็มที่พี่ไม่ว่ากันหรอกนะจะใส่พางหรือใส่เต็มไม่ว่ากันเพราะพี่จะลงตัวเพียวเนี่ยเราตั้งใจหมาเลยอะไรครับอะไรเนี่ยโอ้โหแรนดอมด่านเอาสุ่มด่านทั้งหมดครับอย่าแรนดอมแค่นี้ฮะแรนดอมทำไมแค่นี้จัดไปโอ้โหจัดไปครับจัดไปนั้นสรุปก็กดเลยแล้วกันไม่มีคนมากดไปเถอะเต็มห้องแล้วเยอะตอนนี้เราเป็นด่านที่ดีมากเลยหิมะเราเป็นตัวบินได้เลยเรามาถึงก็แตกคู่เลยแหละอะไรครับผมอยู่ที่4ผมว่าอยู่ที่4มาลาก่อนอะไรครับอะไรฮะไม่จริงครับไม่จริงผมอยู่ที่4ครับหัวทิ่มแล้วเอาเป้ไปไหนอยู่ข้างหลังพี่แม็กครับแล้วอยู่ข้างหลังก็ไม่ใช่ว่าจะอะไรนะตามหลังนะครับอาจจะประมาณว่าวางกลยุทธ์อะไรประมาณนี้อยู่ครับผมได้ข่าวว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดไอเทมครับไม่ครับมันมีกลยุทธ์ในการอะไรนะกระแทกหัวอยู่ครับเอามาครับจะไล่กับพี่เหรอโอ้โหโดนชนของพี่แม็กไม่มีปัญหาครับชนผมไม่เข้าหรอกครับแรงเท่ากันครับเท่ากันสวัสดีครับเนาะสวัสดีฮะมาเล่นด้วยกันเดี๋ยวรอคนเยอะเดี๋ยวผมสร้าง30 คนตอนนี้คนกำลังมีนิดเดียววันนี้วันศุกร์ใช่ป่าววะเนี่ยเล่นจนหลงลืมวันแล้วเนี่ย
มาสุดยอดแล้วสุดยอด สุดยอดจริงครับเป้ ครับ ยอดต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฮะเข้ากันแล้วเหรอ ครับ ถ้าเป็นธรรมดาก็เข้าแล้วล่ะฮะ ไอหัวนี่มันบังครับ ไอหัวนี่มันบังฮะ มันบังทางมากเลยเฮือน แต่ก็เรียบร้อยไว้ตามระเบียบเราควรเดินอย่างพวกเรา อย่างนี้ต้องชุดเต็มลงใช่ไหมฮะ ยังได้ครับยังได้ครับ เออ อะไรดิโล่งการก็ไม่ได้ อีกพีนิดหน่อยไงฮะ แล้วก็อะไรนะทีไออีกนิดนึง ยังหายนะครับ โอเคอะไรลำไยทุเรียน อะไรแล้วเนี่ยอะไรลำไยทุเรียน เปลี่ยนตัวมากแต่ไม่ใส่ของดี ฮะใส่ของเหรอได้ซึ่งของผมมันก็ไม่มีอะไรให้ใส่หรอก มาพี่ใส่ผ้ากำบังคออันเดียวเนี่ยมา รีบอะฮะไหนว่าจะใส่ชุดอะไรดี ชุดอะไรไม่ค่อยมีเลยแป๊บหนึ่งมันมีใส่ครบเซตนี่หว่าทำไมไม่กดใส่ครบเซตตั้งแต่ทีแรกแป๊บหนึ่งรอก่อนไหนดีวะอันนี้แล้วกันรอแป๊บหนึ่งใส่ก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเอาเป้ ครับ จะถามเป้มีลูกศิษย์เหรอไม่ใช่เวลาคน ไม่ครับโอเคพางเรียบร้อยกบเกลื่อนเรียบร้อยแล้วครับเย่กบเกลือนเหรอ ครับผมกบแต่งชุดแล้วฮะชุดไปไหนหมดพี่เป้อ๋อก็อันนี้ไอดีหลักพี่สิพี่จะมีชุดอะไรหรอแน่ เดี๋ยวต้องลองเริ่มเล่นใหม่ดูป่ะนะลองไหม มีไหมครับลองเล่นใหม่ดูอีกรอบไหมครับ ไม่อะ2-3 รอบแล้วเนี่ยโอ้โห ช็อตนี้ครับโอ้โหกิ้งยี่หายอะ ไม่เป็นไรพี่ยังไม่ซ่อมของเนาะพี่ไม่รีบว่าแต่พี่แม็กไปอยู่ซอกไหนครับ พี่กระดิกกระดอยอยู่ที่สุดท้ายเลยครับ ก็น่าจะจริงแหละครับใช้ลาฟนี่เองผมก็ว่าอยู่ใช้ตัวอะไร มาคนถึงรู้ผมใช้ลาบ เสียงออกจะลั่นซะขนาดนั้นครับซอมบี้คืนชีพ เอาล่ะ ครับผม นี่เสียงฟังไม่มีความหมายใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เปิดลำโพงดีกว่ามันต้องมาตายกันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปอ่านนะใครพิมพ์อะไรมาเพราะตอนนี้หน้าต่างเกมมันบังมิดเลยมองไม่เห็นเลยนะฮะแล้วไงทำไมผมอยู่ที่2วะเปเลงของอะไรครับไม่ต้องกลัวครับเป้พี่จองที่โหลไว้ให้เรียบร้อยแล้วขนาดนั้นเลยเหรอฮะที่1ดีๆมีไม่ค่อยเอานะฮะทุกคนจะสบายใจผมจะได้สบายใจด้วยโดนที่3ที่4เอ้ามาไงวะ3อย่างน้อยก็ยังเข้าอะไรวะอยากเห็นหน้าโอ้ขนาดนั้นเลยเล่นด้วยได้เนาะมาหาห้องกันเลยเนาะชื่อห้องก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมรู้แล้วก็เข้ากันมาเลยแล้วกันเหมือนเดิมพาร์ทไม่ได้ใส่เอาเหมือนเดิม8 คนอยากเห็นหน้าซะด้วยเห็นหน้าพี่ไปเพื่ออะไรนะ
ยังไม่จบกับลำไยทุเรียนค้างเลยค้างเลย พูดถึงลำไยทุเรียนนี่ค้างเลยหาห้องเข้ามากันเลยมาแล้ว1 คนนะกดตามพี่มาก็สิ้นเรื่องแล้วนะตามมาฮะเขาสตาร์ทเกมสตาร์ทเกมแล้วไม่ต้องตามกันแล้วหาจังหวะเหมาะๆแล้วก็เข้าเกมกันมาโยโยโยปกติคีย์บอร์ดใหม่มากเลยตอนนี้พี่ก็อยู่ทอกไหนวะทอกไหนสักทอกแหละ นะอามนะพี่อยู่ทอกไหนสักทอกแหละน่านไงหมดฤทธิ์ตอนนี้อยู่โหมดห้อง8 คนอยู่เนาะเดี๋ยวรอคนเยอะๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป30 คนหรือไม่ก็เดี๋ยวจบรอบนี้ไป30 คนเลยแล้วกันเฮือปากแตกเขาเจอก่อนโอเคสุ่มวันไหนก็บอกพี่แล้วกันนะตัวอะไรตามหลังไม่รู้ฮะเฮ้ยคิดเองเว้ยไม่รู้ครับต้องกระเด็นไปก่อนครับโอเคพรุ่งนี้สุ่มมังกรโอเคได้ไม่มีปัญหามาเปแจกมังกรไม่ใช่ผมสิโอเคแจกโค้ดโค้ดอะไรวะได้มีปัญหาหรอกแล้วแต่เราเลยแน่ป่ะย้ายห้องไป30 คนกันอะไรครับเดี๋ยวแป๊บพี่ไปส่งเควสครับผมแกก็สร้างเลยครับเดี๋ยวรอสร้างห้อง30 คนก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะกดเกินถึงไหนวะเนี่ยปิดตัวเอาอีกแกอะไรวะเนี่ยกดแคปล็อกไว้ครับก็ว่าทำไมมันกดแล้วมันตัวหนังสือมันมาแปลกๆว่าไปทำภารกิจไม่ผ่านวะไปกดยกเลิกเควสแล้วเติม200ได้โค้ดโอเคจำได้แล้วค้างแล้วโอ้โหมากันไวมากเลยฮะคือห้องเพิ่งสร้างจะมาไวมากครับผมขอเปลี่ยนตัวสักหน่อยมากิแล้วก็ปกติก็เล่นบ้างเนาะแต่เล่นชิโฮใส่เซตนี้แหละแล้วก็ปั๊มมันคอหน่อยใส่ลูกแก้วด้วยลูกแก้วพังเดี๋ยวซ่อมก่อนคอนมีอยู่นิดเดียวเสียดายคอนไม่ซ่อมแล้วเก็บไว้อย่างนี้แหละเฮือค้างอะไรตามไปแล้วครับผมตอนนี้ค้างครับทำไมไม่กลับบ้านครับ
เดี๋ยวขอซุ่มก่อนเนาะเดี๋ยวตาหน้าค่อยกาสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะรอคิวอ้าวไม่ได้เป็นหัวเลยโอ้โหเหมือนเขารีบมากครับกดแล้ว ลาก่อนโอ้แหมจัดไปเดี๋ยวถ้าฟังหัวฟังอยู่นะครับหัวห้องฟังอยู่ก็รบกวนเปลี่ยนเป็นกาก่อนนะครับกาจัดแบบระดับโหดมหาโหดเลยนะฮะต่อมาก็เป็นอะไรนะปลาหมึกครับปลาหมึกเป็นแบบโหดมหาโหดด้วยนะฮะหัวกระแทกพื้นอีกแล้วอะไรเนี่ย มันเรื่องธรรมดาครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าผมจะชอบเป็นคนติดดินนะฮะติดที่ดินจำนองไว้ครับโดนช็อตช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นเดือนนะฮะมันก็จะมีอาการช็อตบ้างบางที สิ้นเดิมมันสิ้นใจครับ ครับ เงินของเราก็เหมือนเงินของเขาทำมาจะให้เขาหมด ขนาดนั้นเลยเหรอฮะคุณจะเป็นผมกูไม่เข้าใจแล้วครับค้างโอ้โหโดนชนใครเก็บเกรดแล้ววะน่าจะเปิดไอเทมนะฮะน่าจะเปิดฮะอะไรครับมุกพี่เป็นฝึกค่ะต้องเย็บกิ๊บขนาดนี้เลยเนี่ยครับตอนแรกว่าจะใส่เอฟเฟกต์ซาวเข้าไปด้วยฮะประมาณว่าเสียงลมพัดแววอะไรประมาณนี้ฮะมันจะใส่อะไรฮะอ๋อไม่ได้ครับเล่นอยู่ครับกดไม่ได้ครับกดเอฟเฟกต์ซาวไม่ได้ครับไม่ใส่เอาไปพี่ลอยอย่าพึ่งเลยครับแฮมแล้วเหรอครับแฮมนะครับโอ้โหดับอนาถพี่แม็กแซงผมได้ไงเนี่ยหน่อยเดียวอ้าวเหรอโอ้ว่าแต่เราชื่อตัวอะไรวะลืมต้องไม่ผีเป็นเดียวที่ไม่ได้การ์ดเดี๋ยวถามนั่นสิครับเนาะตามพี่มาเลยเนาะจะเล่นก็ตามพี่มาเลยขอกานะฮะขอกาจัดกามาเลยครับไม่ใช่กาครับกาครับมหาโหดสิเพ่แหมปะโถอีซี่มาทำเพื่ออะไรเนี่ยมันจะง่ายไปเปล่าแหมดูระดับคนเล่นแต่ละคนสิแหมกูเนี่ยเอาเป็นว่าอีซี่เนี่ยดีแล้วฮะมาแต่ไหนว่าลำไยทุเรียนยังไม่หยุดกันลำไยทุเรียน30 คนใช่ครับ30 คนนะตอนนี้อยู่ห้อง30 คนเนาะลำไยหายทองคำด้วยเอ้าแหมแล้วแต่จะเล่นไอดีใครครับไอดีพี่เองเนาะเรียกร้องอะไรลำไยทุเรียนเต้ได้เราแจกของแล้วมั้งแจกของอะไรฮะยังก็มีของอะไรให้แจกมาบอกแจกของจัดไปก็ทำไมกันนะฮะโอ้ไม่ได้ทิ้งหล่ออะไรเลยนะแม่เดี๋ยวจับกินแล้วด้วยแน่เป้อะไรครับรับรองว่าด่านเนี้ยใครเกตก่อนอ่ะมีโอกาสชนะก่อนครับรบกวนพี่แม็กอย่าไปโดนเกตเขาชนนะฮะไม่ต้องรบกวนครับโดนแน่ๆเอาเป็นว่ามาถึงแล้วล้างท้ายไปครับล้างท้ายไปครับพยายามล้างท้ายไปครับอย่าไปโดดเด่นและโดดเดี่ยวครับไปไหนแล้ววะพี่แม็กหายพี่อยู่ที่4แล้วครับอยู่ที่5แล้วครับก็บอกว่าอย่าไปโดดเดี่ยวและโดดเด่นไงฮะ
เนี่ยพี่พยายามไม่เด่น เด่นอยู่ข้างหน้าผมเลยอะไม่เด่นอีก เนี่ยไม่เด่นแล้วไม่เด่นละ ใช่เหรอฮะ นี่เด่นมากเลยครับ นั่นไงผมพยายามอยู่หลังเลยเมื่อกี้เห็นเกตข้างหน้าแล้วฮะ ไอ้จ้า ตีนเป็ดมาอะไรตอนนี้นี่ดับอนาถขาดชีวิตรอดต่อ คุณหมดสิทธิ์ไปต่อครับ ไอ้จ้ามันผมครับ ไม่ใช่ครับ ผมยังไม่ได้กดไอเทมใส่ใครเลยฮะ ได้มาก็ได้ไอเทมตีนเป็ดครับ จะกดใช้ก็กลัวพุ่งเข้าไปแล้วก็ชนกิ้งก่าตายครับ ไหนว่าเหลือใครบ้าง เหลืออาร์มคุงจัดไปอาร์มอย่ายอมแพ้ เหลือใครอีกคนอยู่ข้างหลังอาร์มระวังตัวด้วย ด่านนี้สนับสนุนให้คนใช้กำลังใส่กันครับ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว อะไรเนี่ยอะไรเอ่ยว่าจะไดซึ่งอีกพีด่านนี้เราก็ได้แค่600กว่าเองนะฮะเศษ ที่ได้แค่400 ส่วน TR ที่ได้อยู่90ทำไม TR มันไม่ขึ้นหลักร้อยเฮ้ยเดี๋ยวก็โดดไปสตรีมอะไรนะฮะดิจิมอนใช่ไหม จะเอาครับโคตรลงทุนเลยดิจิมอนเนี่ยสักนิดดีไหมฮะแป๊บหนึ่งค้างอย่าเพิ่งกดค้างได้สตรีมก็ไม่ได้ลบดิจิมอนทิ้งไงแล้ว ก็โหลดใหม่ครับ ใช้เวลาโหลดนะดิจิมอนอ่ะ เฮ้ยไอดีกากแล้วไงเราพี่กากกว่าไอดีพี่อีก ได้เถื่อต้องมากให้คุณโดนใจพี่ไป แม่แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งมันมีให้ใส่ตัวเลขแล้วมันจะได้ XP เข้ากระเป๋ามาฟรีๆนะ ถ้าพี่จะเอาออกจากกระเป๋าอ่ะ ก็ไปล้วงจ้วงหยิบฉกอะไรประมาณนี้ฮะอย่าก็ได้นะครับยังไม่จบกับทุเรียนกันใช่ไหมนะฮะอะไรว่าจะได้คนงามซะด้วยมาเรานี่สุดยอดเหลือเกินนะเดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะฮะไปเปิดไฟบ้านแป๊บหนึ่งมืดแล้วเรียบร้อยแล้วเวลานอกมาแล้วครับครับผมปล่อยตายครับไม่ได้คิดอะไรมากเนาะจัดกันไปรีบเปิดดีกว่ามาแล้วลงพอดีเลยเฮ้ยเจออาจารย์แตกครับจะติดแจกแตกแจกร้อยนะฮะ100 เข็มก็ได้พร้อมเลยอันดับแรกนะฮะเอาไปให้โดนด้วยเอาไปครับพี่แม็กครับผมเป็นคนใจดีครับผมให้พี่แม็กอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับว่าพี่แม็กจะไม่ได้ของจากผมค้างโอ้ไม่เก็บเกตแล้วเอาโดดดิถาดมาไงชัวเฮ้ยโอ้โหแรงใครชนวะน่ะเป้รีบไปยังครับว่าแต่พี่แม็กอยู่ไหนล่ะครับ10 ครับ สรุปก็ไปก่อนผมอีกนะฮะเดินเฉียวชนแล้วก็หายไปตามระเบียบแล้วอะไรเนี่ยเรานะฮะอ๋อคนงามต้องงามที่ใจไม่ใช่งามที่หน้าใช่ไหมพี่นึกว่างามที่ไส้ซะอีกแม่นะเป้เป็นคนที่ไส้งามเหรอครับผมเป็นคนที่งามไส้ครับผมอะไรนะพี่เป้กากแต่ใจแกร่งใจอะไรเนี่ยใจเก่งพิมพ์อะไรมาเนี่ยว่าอะไรทอล์กอะไรบ่าชื่อทอล์กอะไรบ่าฮะ
อนิเมะออฟอะไรสักอย่างอะหาเอา บอกว่าทำดีว่าพวกเราเป็นคนสร้างเอายืมห้องเขามา ไปโดห้องเข้ามาอีกที หาเล่นไปกบฏห้องเขามา ไม่ใช่ไม่ออน ไม่ออนแล้วถูกแล้วไม่ออนเลยเอาเป็นหมึกจัดหมึกมาได้ไหมฮะว่างๆก็จัดหมึกมาหน่อยนะรู้สึกเหมือนมีคนเรียกร้องหมึกมาก่อนอันนี้แป๊บหนึ่งผมขอใส่ไอเทมก่อนไอเทมไว้กันเลยกองกันไอเทมกันเกตกันโกรธจัดแล้วเรียบร้อยอยากได้หมึกจัดไปฮ่าฮ่าอะไร11ครับอะไร11 11อะฮะ อย่าเลยเดี๋ยวผมจะอับอาย ก็เนาะด่านอะไรก็ได้นะผมไม่เก่งอยู่แล้วนะก็ลองดูกันแล้วกันโอ้โหค้างขึ้นมาตาจอเบลอเตอด่านอะไรก็ได้ครับผมไม่มีปัญหาด่านอะไรก็ได้ครับยังไงก็ตายอยู่ดีแป๊บอ๋อปิดไอเทมแล้วก็ว่าอยู่ของไปไหนหมึกทำได้ดีมหาโหดเอาแบบมหาโหดไปเลย จัดไปหนูจ๋า ไม่มีอะไรหรอกจริงก็เปล่าเราเนี่ยฮะไม่มีอะไรหรอกมีแต่ความจริงใช่ไหมอ้าวบินครับแม่พี่บินแล้วอะ ครับผมก็บินฮะก็ขอแสดงความยินดีนะฮะยินดีด้วยครับเย้ขอเสียงปรบมือด้วยครับเสียงปรบมือครับพี่แม็กขอเอฟเฟกต์ปรบมือนิดหนึ่งบินไปแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมเล่นกันวันนี้ต้องขอจบสตรีม ไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวเพิ่งรีบจบกันนะใจเย็นแหม แม่งได้ตัวไปแต่ทัวร์ยกแกงเนี่ย บินเลยฮะผมบอกแล้วอย่าติดพี่ตูนมากเป็นไงฮะเห็นคนไทยบินได้นั่นแล้ว ตอนเนี้ยพี่ไม่รู้สถานการณ์ในเกมหรอกว่ามันยากไม่ยากอะเนื่องจากพี่นี่บินแล้ว พี่นั้นไม่รู้สถานการณ์ในเกมแล้วบอกพี่ด้วยนะอ๋อจะตีเหรอฮะโอเคไม่ว่ากันครับต้องตีกันอยู่แล้วสิครับ อะไรไวจังไม่ได้ไวหรอกนะแต่บินนะไวกว่าเล่นอีก ตัวบินแต่ตัวยกแกงฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแจ็คนะมีแจ็คอาร์มเขาบอกเขาจะมีให้มาแจ็คกี่โมงกี่ยามแล้ววะ6:30ผมว่าเอาโทรศัพท์มาไว้ข้างๆผมดีกว่ามันอยู่สกไกลเลยไปคว้าโทรศัพท์แป๊บหนึ่งฮะโอ้โหสายโน้ตบุ๊กมาด้วยขอเวลานิดนึงID Talk ก็บอกไปแล้วไงเองไม่ได้ฟังหรือไงนะฮะชาร์จแบตแป๊บนึงทำไมสายแม่งเต็มบ้านเลยนะผมเนี่ยแม่งเสียบยากเหลือเกินอันนี้เสียบหรือว่าตีอะไรพังครับกระทืบไม่พังครับยัดไม่ลงก็กระแทกครับขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะจัดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งโอเคฮะพร้อมแล้วฮ่าอะไรกันเนี่ยพิมพ์อะไรกันมาเนี่ยฮะบินทั้งห้องเลยเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดแหมทำได้ดีมากเรื่องไม่ได้บินแค่คนเดียวทัวร์ยกแกงนี่เองแป๊บหนึ่งนะหายจิ้งจอก1,000 ปีใครมีบอกอะไรวะบอกอะไร
เข้าเกม let's go อะไรไม่เคยได้อะไรได้อะไรเอ่ยอะไรกันเนี่ยผมขอเรื่องเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อยสำหรับผมนะโอเคมาสร้างห้องกันใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวชื่อห้องเดิมเนาะบอกชื่อห้องทอล์กใหม่งับอนิเมะอะไรสักอย่าง อนิเมะอะไรสักอย่างบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ห้องเราครับมันเป็นห้องที่เราไปยืมเขามาสร้างแล้วตามกันมาเนาะซึ่งรู้หรอกว่าจะกดตามกันอยู่แล้วทันไวกันมากอ่ะคือเนี่ยดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยค้างแล้วเนี่ยมาไวด้วยจริงด้วยเป็นไงแม่ทำดีสตรีมครับนะฮะก็พี่ก็ออนการีน่าเขียวปีเลยไม่งั้นพี่จะเข้าทอล์กได้ไงถ้าพี่ไม่ออนว่าแต่เมื่อกี้เราหลุดกันด่าอะไรนะฮะบอสแล้วก็ฮันหรือโหด จัดไปเราจะเอาอีกอันบอสฮันหรือโหดอนิเมะอะไรสักอย่างครับไปกดพิมพ์หาเอาฮะยังครับยังแล้วแกอยู่ห้องไหนเนี่ยก็กดตามมาสิฮะไหนว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยห้องหมึกอันไหนมันโหดกว่ากันเนี่ยอันนี้ระดับ6 ดาวจัดอันนี้ไปเลยมียากกว่านี้ไหมมียากกว่านี้ไหมเดี๋ยวก็รู้เลยฮะเทมจัดไปฮะขอเทมมาจัดเทมให้ไม่เอาแล้วสรุปเอาไม่เอา2เหรอเทม2อ่ะดีครับเนาะดีครับสรุปเอาไงเนี่ยเอาเทมไม่เทมไม่เทมแล้วกันจัดไปเพราะไม่เทมก็ตายกันอยู่แล้ว ว่าแต่พี่แม็กอยู่ในห้องไหมครับโอเคฮะอยู่แล้วครับอยู่ข้างใต้นี่เองฮะใต้ไหนใต้หลังคาครับว่าเป้กับเป้ต้องเปลี่ยนแป้นไหมผมว่าปุ่มหลุดกันวันนี้แหละแป๊บนึงหาปุ่มแซดไม่เจอใครแรงเยอะชนกันจังนะฮะแหมทีรู้ว่าผมแรงน้อยนี่ชนกันจริงเลยได้ทำประกันยังครับโดนชนเป็นบุบเลยเนี่ยต้องเรียกประกันมาขนาดนั้นเลยเหรอฮะโอ้ใครเกตต่อหน้าตาอะไรเหรอครับ365วันเงิบนะบางทีไอเทมที่ส่งให้เหรอครับ ใครมีปัญหาใครเมื่อกี้ใครชนไปไหนเดี๋ยวเคลียร์กันโดดทันยังดีที่ไม่รู้จักอย่าเกตชนผมอย่างเงี้ยเซ่อะไรโกรธต่อหน้าตากันอีกกันเนี่ยจะโหดร้ายกับผมกันไปไหนตกรอบเลยใครที่4ทำไมไม่ดับอนาถตายทันทีเลยครับจะอยู่ทำไมตายไปตี
อพี่ยังไม่ตายตายสักทีครับไม่ได้แช่งนะฮะแต่ตายไปเถอะฮะอยู่ไปก็ล็อกฟิลครับตายเถอะครับมองไม่เห็นดีแล้วครับมองไม่เห็นครับตายครับมองไม่เห็นแน่นอนครับเห็นไหมฮะสีชมพูเต็มหลังเลยดับครับนะฮะสิ่งที่มองไม่เห็นก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะบางอย่างอันนี้ก็ไม่รู้สินะน่าจะไม่ได้เล่นมั้งเนาะพี่ว่าไม่ได้เล่นพี่ก็ไม่ได้ดูเนาะเป้ตายตรงไหนอะตายหลังพี่แม็กครับอีกแล้วตอนนี้อาการมันเริ่มมาตุ่ๆที่ท้องแล้วฮะเกิดข้าศึกบุกนั่นแหละครับผมเหมือนจะยากนะเหมือนจะยากนะแต่มันก็ไม่ยากหรอกนะถ้าไม่มีคนเกตชนไม่มีคนอะไรนั่นแรงเยอะชนเนี่ยมันก็ไม่ยากวิ่งคนเดียวเลยวะถ้าไม่ชนอะไรนั่นสิครับนะเป้ต้องการไปคุยกับห้องน้ำไหมจะดีมากนะครับมันมีปุ่มอะไรนะกดแบบออโต้ไหมฮะกดออโต้ป่ะฮะแป๊บเอาไอเทมลงผิดอันกันก่อนผิดอันบวก EP นิดนึงบวกตังค์ดีไหมนะมันมีบวกตังค์ไหมตอนนี้มันเริ่มมาแล้วครับว่าอะไรอาร์มเองว่ามาเลยแล้วไปกดแท็บล็อกตอนไหนอีกเนี่ยก็บอกนะฮะส่งให้แล้วไงฮะ365 วันครับผมก็ไม่ได้ผิดอะไรก็บอกไปแล้วไงให้หาชื่อไม่ใช่รหัสทอล์กไม่มีชื่อทอล์กอะไรวะอนิเมะออฟอะไรสักอย่างอะลองหาเอาอะมันมีอยู่ห้องเดียวที่ว่าอนิเมะออฟอะและอะไรสักอย่างตามหลังมันมีอยู่ห้องเดียวเลยก็บอกให้พิมพ์หาในการีน่าไม่ใช่หาในการีน่าหาในทอล์กว่าไงเพลงพิมพ์อะไรมาเนี่ยพี่แม็กครับกดครับเร็วครับพี่แม็กครับกดครับยังใส่ไม่ครบเลยนี่ใส่เล่นๆเลยเนี่ยใส่แบบรีบกดครับรีบกดนี่แหมเล่นง่ายจัดด้วยนะครับน่าเป้เต็มตัวบอยบินคือท้องโอเคฮะออฟอะไรก็อนิเมะออฟเองพิมพ์ไปอนิเมะออฟเดี๋ยวก็หาเจออนิเมะเว้นวรรคแล้วก็ออฟภาษาปากีสหมดเลยนะว่าจะไม่โดนแล้วนะฮะอุตส่าห์หลบหลีกจะอยู่ที่สุดท้ายดีกว่าเพื่อความปลอดภัยจะดีครับผมสิ่งที่คุณไม่คาดคิดนั่นคือสิ่งที่ดีครับผมคุณอาจจะไม่คาดคิดว่าผมคนนี้อีกแล้วนะฮะวิ่งต่อไปกันดั้มอย่ายอมแพ้นะกันดั้มชัวเอาไหนทำไมมาหมดตรงนี้วะเนี่ยไม่เอาไม่ชนจนได้แน่แม่ไม่ได้แอมบีหรอกไอ้หนูเล่นกับใครไม่เล่นกับพี่แล้วโดนแอมแล้วเนี่ยโดนแอมแล้วแฮวใครเก็บมาชนอีกเดี๋ยวรู้กันซึ่งเหมือนมันเป็นอาถรรพ์มากเลยถ้าผมมองที่ใครแล้วคนนั้นจะตาย ซึ่งผมก็จะมองใครดี
ดอทไปหนึ่งเห็นไหมผมบอกแล้วผมมองแล้วตายชัวร์ ทางนี้ไม่น่าตายแน่นอนทางนี้ก็ไม่น่ามีสิทธิ์แต่ทางไหนมีลุ้นมั้งเนี่ยทางนี้ก็น่าจะมีสิทธิ์อยู่นะแต่ผมว่าทางนี้ไม่น่ามีสิทธิ์มากทางนี้น่าจะมีสิทธิ์มากที่สุดแล้วที่ว่าน่าจะใกล้ตายนั้นผมขอเดิมพันที่คนนี้ตายห่านไปซะครับพี่แม็กหายครับ ตายห่านไปซะครับฮัลโหลฮัลโหลแป๊บหนึ่งฮะแล้วทำไมเสียงมันปิดได้เฉยผมก็ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่แม็กผมปิดเสียงไว้ดับไปซะดับไปซะเลยจะอยู่กันทำไมอ่ะเลยล่าแล้วครับ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย วันนี้เลิกสตรีมเร็วนะจ๊ะ2 ทุ่มเอาเป็นว่า2 ทุ่ม2 ทุ่มต้องเลิก2 ทุ่มย้ำนะว่า2 ทุ่มเผลอๆนี่ทุ่มครึ่งเอาเป็นว่าทุ่มครึ่งแล้วกันเนาะจะได้มีเวลาเพื่อขัดเคือนนิดนึง ไม่ได้ไปอ่านหนังสืออะ ห้องน้ำครับ ใหญ่เลยเหรอมา ชักโครกรอผมอยู่ฮะ ซิดรออยู่ไอ้น้อง พี่ไม่ได้แช่งพี่แค่อวยพรอะไรไม่เห็นมีเลยอะไรเอ่ยไม่เห็นมีเลยมีสิพิมพ์คำว่าอนิเมะไปในห้องทอล์กเดี๋ยวก็หาเจอเองอะ ห้องในตำนานเนี้ยหายาก นานๆถึงจะโผล่มาให้หาทีฮะเปลี่ยนด่านเอาเลยเนาะแล้วแต่เลยนะผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วด่านไหนก็ได้นะลำไยไหทุเรียนจัดมาเลยนะฮะโหเป้เมื่อชาติที่แล้วซักได้แชทมาหาพี่แบบรัวๆแป๊บหนึ่งทางชแนล โอ้โหมีคนรู้ด้วยมีคนหาเจอด้วย เฮ้ยจริง จริงเข้าแป๊บหนึ่งไอ้กดซับก็เขียนผิดนี่มันกดซับปะเนี่ยนี่มันกดซับชัดๆเลยไม่ใช่กดซับแล้วเฮ้ยกดซับกันทำไม แป๊บเมื่อกี้หัวห้องใครอะเดี๋ยวมาเคลียร์กันอะกดซับชแนลเอ้ยกดซับไปชแนลซะด้วยแหมโหดมากเฮ้ยพี่บอกแล้วพี่ไม่ได้แช่งพี่แค่อวยพร เขาว่าเจริญทั่วพวก หัวภาพโอ้โหฮัจโจจ้าเพื่อด่านอะไรบ้า แตกครับแตก รู้สึกจะด่านเดิมอยู่นะฮะซึ่งรอบต่อไปก็ พี่รีบกด ฮะพี่แม็กหัวเหรอฮะ เมื่อกี้หัวเขาไอ้นี่มันเด้งมาแล้วเป็นหัวพี่แหละ หัวอะไรครับใครชนทำไมโหดร้ายกับผมกันอย่างนี้ช่วงนี้มันเหมือนโดนทำร้ายนะฮะชีวิตแค่โดนทำร้ายชีวิตแค่โดนทำร้ายครับแต่ในที่สุดเราก็จะไม่โดนทำลายครับแต่พี่โดนแล้วล่ะแต่ว่าผมน่าจะตายแล้วล่ะครับอยู่ขนาดเนี้ยผมน่าจะตายแล้วเอาที่สาแก่ใจครับเอาที่สาแก่ใจซ้ำด้วยเอาพี่แม็กหายขอซ้ำด้วยครับขอซ้ำด้วยคนซ้ำ นี่จะให้พี่ลุกขึ้นมาสู้เลยดับอนาถแล้วฮะบินไปเรียบร้อยครับบินแล้วเหรอครับแล้วทำไมต้องบินข้างหน้าผมอีกแล้วครับเหนือไงไม่น่าเลยบอกแล้วผมดูใครในตายทุกราย น่านเป็นไงกดยังไม่ทันขาดเลย ผมบอกแล้วผมดูใครนี่ตายทุกรายดับอีกหนึ่งเป็นไงฮะนี่ผมนี่แม่งอาถรรพ์ชัดๆเลย ว่าแต่คุณเป็นใครครับเข้ามาท้อผมได้ยังไง
เหลือใครเนี่ย2 คนเหลือ2 คนว่าอะไรจะดีเลยอย่าเลย แม่โหดกันจริงๆนะแม่ไหนใครโปรคนไหนอะไรวะเมื่อกี้พิมพ์มาอย่าพี่ขอไล่กลับไปดูแป๊บหนึ่งเนาะมันไม่ให้เขาไปอะอะไรเราเนี่ยไหนว่าไม่บอกนี่เป็นความลับ เอาน้ำก่อน นั่นไงอาการเดียวกับผมเลย ชัตยานมันทำงาน เอาด่าอะไรกาโอ้โห ด่านอะไรก็บอกกันมานะพิมพ์กันมาเลยเนาะพิมพ์กันมาเลย เดี๋ยวมาเป้เอาหลุดเฉย ว่าอะไรกันเนี่ยพิมพ์จะพิมพ์กันมาไหมอะไรชั่วร้ายพี่ไม่ได้ชั่วบอกแล้วไงพี่แค่เลวเฉยๆเฮ้ยอาร์มเอ็งหาห้องทอล์กให้เจอดิเร็วๆเข้ามาตบมุกให้พี่หน่อย พิมพ์คำว่าอนิเมะอยากจะหาเจอเนาะแอดหน่อยแอดอะไรวะแอดเพื่อนนี่ฮะผมแอดไปแล้วเนาะรับแอดด้วยนะฮะแป๊บผมหัวเหรอเอาด่าอะไรได้ด่าอะไรดีหมึกเอ็นกะกาเอ็นเอาด่าไหนดีวะอ้าวหมึกเหรอโอเค ไม่ครับ เอามันก็ไม่โอเคครับ ไม่โอเคครับ แกไปไหนแล้ววะ กองอยู่แถวนี้แหละครับผมเหรอครับอยู่จออะไรจออะไรวะจอระยองครับจังหวัดครับอยู่จังหวัดระยองนะอยู่จออะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ผมอยู่หน้าจอคอมจอโน้ตบุ๊กครับนะผมอยู่จอโน้ตบุ๊กฮะแต่ถ้าถามว่าจังหวัดอะไรผมอยู่จังหวัดระยองครับยามบาท10 บาทก็เอาให้หมดฮะบอกอาร์มแล้วโอเคบอกทางไหนอะเรือล่วงโรยครับเฮือใครชนนึกว่าพี่แม็กดับอนาถแล้วเห็นนั่งนิ่งๆไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่แม็กใช่ไหมครับแล้วซากศพใครแล้วฮะ เฮ้ยชุบโอ้โหนี่ยิ่งกว่าเดอะแมทริกหลบกาดับอนาถใครอย่าเคลียร์กันนอกรอบใครเราเนี่ยใครชนต้องเรียกประกันมาเคมป่ะประมาณนั้นเลยฮะประกันเคม ผมบอกแล้วผมดูใครนี่อะไรนะบันไซกันทุกคนครับ เพื่อมาดีๆวิ่งไม่สนใจใครเหลือ2 คนดับเรียบร้อย ไม่ครับด่านนี้คือไม่เน้นเข้าเส้นชัยครับจะเน้นแค่ว่าเกตชนระดับอนาถขาดชีวิตรอดครับผมบ้านพี่จะมาสังหารโหดแล้วน้องเลยไม่ได้โหดเลยนะฮะแค่ฆ่าเรียบเนี่ยไม่ได้การ์ดอีกแล้วเพราะอะไรวะอันดับแรกนะครับ1นะครับคือพี่แม็กกาครับ
2นะครับพี่แม็กกากาครับแล้วก็3นะฮะพี่แม็กนี่โคตรกากครับผม อะไร ครับ มีคนแรงตายก่อนตูอีกเหรอ เขาเรียกต่อให้ฮะเดี๋ยวอันไหนว่ามีคนส่งชุดให้พี่เป้เหรอชุดไหนว่าไหนชุดอะไรวะพี่ดูหน่อยค้าง เนี่ยชอ แท้ครับ บ้าน อันนี้เป็นเซิร์ฟแท้นะฮะไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อน โอ้ยเปิดได้ ดีมากไอ้น้อง พี่เป้ ทำได้ดีหนู เออเขากะเพรากินกะเพรา สวัสดีแจ๊ะด้วยแหมสวัสดีแจ๊ะครับ ฮะครับ กดเร็วครับกดเร็ว เดี๋ยวพี่เป้ต้องหัวออกมาก่อน อ่า เอาเปิดกล่องแป๊บนึง แล้วแต่ เดี๋ยวพี่โลมารัวไม่มา เป้ครับหมกลงครับ อะไรครับ เป็นตัวหมอบครับ เตรียมตัวหมอบนะฮะ อามลดเสียงไม้นิดนึง รู้สึกมันจะลั่นดีนะ ของเราเนี่ย ไม่พี่คือไม่ผมไปโอเคสักประมาณ 40% โอเคพี่เป้ ฮะ มีปัญหาละจริงๆผมก็จะสุ่มมังกรวันนี้เลย ครับ แต่ว่า ฮะ ผมไปกดใช่ไหมผมไปกดรับไปตั๋วชิ้นส่วนแรกภารกิจมาใช่ไหมพี่ แล้วคุณบวกช่วยผมเว้ยเพราะฉะนั้นผมก็เจอสุ่มวันพรุ่งนี้แทนเพ อ๋อ ราะว่าผมต้องการช่วงศูนย์ อ๋อโอเค ผมจะส่งมังกรให้ ดีครับเนาะดีฮะ ผมจส่งมังกรไปให้ผู้โชคดีนะพี่จากที่ผมสุ่มนะ เองจะสุ่มเองใช่ป่ะหรือจะให้พี่ช่วยกดสุ่มให้ แต่พี่ช่วยกดสุ่มให้แต่ว่าผมจะ เพราะ สุ่มวันนี้ เพราะพี่มีโปรแกรมสุ่ม พรุ่งนี้ ก็พรุ่งนี้ ผมจะสุ่มพรุ่งนี้นะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แต่ว่าผมจะสุ่มก่อนไลฟ์สตรีมนะ พี่ก็แค่บอกให้คนในสตรีมพี่ ตอนเนี้ยลงชื่อไว้เลยว่าใครจะเอา นะฮะตอนนี้รบกวนลงชื่อไว้ไหนดีไว้ไหนก็ไว้เถอะแป๊บนึงนี่แม่ ยัง ใครชนแล้วข้ามเลนเลยอะกระเด็นข้ามเลนเลยฮะ โหดร้ายทะลึ่ง อุตส่าห์ผมอยู่ซ้ายสุดนะฮะชนจากซ้ายสุดอะมาขวาสุดได้อะ พี่เป้โดนกระทำชำเราขนาดนั้นเหรอครับ ตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เขากระทำชำเราพี่แม่ครับหลังมาอ้าวแป๊บนึง ทำไมหนีเอ้ย กลับมาก่อนคุณอะไรนะคุณอยากถีบเมีย เอ้าเขาตายเองครับตายโง่ด้วย อ๋อคุณเมียถีบกลับนี่เองแล้วคุณอยากถีบเมียอยู่นี่ผมก็สงสัยนึกว่ามาเล่นคนเดียวเพราะปกตินี่จะเห็นมาแบบแพ็คคู่ดูโอเลยนะ รู้เป็นชั้นหนึ่งเหรอ ครับเขาจะมาเป็นคู่หูดูโอนะฮะคุณอยากถีบเมียกับเมียถีบกลับครับ ชื่อตัวละครในเกม รบกวนกดอะไรดีวะต้องบอกว่าไงดีเพราะว่าถ้าส่งมาในนี้ผมก็ไม่ค่อยดูหรอกเนาะเข้ามาในสตรีมสดเนี่ยผมจะไม่สามารถก๊อปได้ไปกดอะไรนะติดตามเพจแล้วก็เดี๋ยวผมให้ลงชื่อกันไว้ในเพจแล้วก็จะว่า จบแล้วบอกเลย เหลือ2คนเหลือคุณอยากถีบเมียกับเมียถีบกลับซึ่งเขาไม่ตีกันอยู่แล้วซึ่งอยู่กิวทีมอะไรทีมช่างกล แต่ว่าเขาต่อยอะไรยังดับเรียบร้อยเดี๋ยวลงชื่อข้างในเดี๋ยวผมประกาศลงในเพจนะอย่าให้ลงชื่อแล้วก็ใครจะลงชื่อในกลุ่มไลน์ก็ได้เนาะไม่ว่ากันผมสุ่มถ้าเกิดผมสุ่มไม่ได้ผมก็จะถ้าเกิดสุ่มได้ผมก็จะแจกของพวกนั้นแหละแล้วก็ไม่ให้ลงชื่อในทอล์กเนาะขี้เกียจอ่านขี้เกียจเปิด เนี่ยเอาละ ว่าอะไรฮะว่าพิมพ์อะไรมาอยากได้ด่านอะไรก็บอกกันเนาะแอดไม่อะไรแอดไม่ก็แอดไปแล้วไม่ใช่เหรอเพราะมันแรงเหลือเกิน
แป๊บหนึ่งนะยังไม่เปลี่ยนห้องกลับไปอีกชื่อห้องอ่ะกดซับอ่ะกดซับอ่ะกดซับเนี่ยยังไม่เลิกกดซับอีกยังไม่เลิกกดซับไม่ไปอีกเอ้ายังจะสับกันไม่หยุดอีกนะรอบหน้าก็รบกวนใครก็ได้นะเปลี่ยนให้ทีเถอะนะไอ้กดซับเนี่ยสับไปใช่ไหมนี่รู้ไหมว่าทำไมวันนี้ผมถึงพลาดบ่อยทำไมเพราะว่าสตรีมเนาะเขาพี่เป้ไปด้วยไงผมสตรีมเนาะผมไม่ได้อะไรนะไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปเนาะเพราะว่าขี้เกียจอัดคลิป ขี้เกียจตัดต่อคลิปแล้วก็ขี้เกียจมานั่งใส่เอฟเฟกต์ในคลิปจบครับจบข่าวเย่แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาเล่นสักเท่าไหร่หรอกมีก็เนี่ยประมาณนี้แหละนะฮะนะซึ่งประธานนักเรียนนี่ก็ปวดหัวเนาะแม่จัดไปlet's go โอ้โหโอ้โหชนจากเลนซ้ายมันเลนขวาอีกอะแป๊บจะโหดกันไปไหนเนี่ยอ้าวโกนตามไปเย่แป๊บอ๋อพี่แม็กครับดับไปซะดับไปแล้วไหนคุณบอกคุณจะไม่อยู่ได้ฮะทั้งที่รู้นะฮะที่อยู่ประมาณ8-9ตลอดเลยนะน้องที่อยู่ได้ตรงไหนวะโอ้โหเนสึโอ้โหนี่โหดร้ายมากโหดร้ายทำไมทำเงินได้ลงคอเหี้ยโยนลงคลองกินกะเพราโอ้โหกะเพราใส่ไข่ไก่ดับอนาถขาดดับแล้วตายแล้วตายห่านเรียบร้อยแล้วไม่ตายหงด้วยตายห่านบาท2 บาทก็เอานะนะดีมากเราจะมาดูใครต่อรายต่อไปฮ่าแหมใครกดเสียงตับด้วย ตายสิครับจะยืนอยู่ทำไมนะฮะตายไปเลยครับผมไม่ยอมตายอะตายเลยครับเดี๋ยวก็ตายแล้วครับพี่แม่ครับดับครับดับไปซะฮะอนาถด้วยดาวน์นะครับจะตามระเบียบไปเนาะเรียกทำไมนักหนาเนี่ยพิมพ์กันทำไมนะฮะผมบอกแล้วผมมองใครนี่บันไซทุกคนฮะมองคุยได้ไหมใช่ไหมแล้วเป็นหัวอยู่แม่เปลี่ยนชื่อด้วยนะเปลี่ยนชื่อห้องนะกดซับนะไม่ใช่กดซับนะกดซับนะชื่อห้องขอกดซับนะไม่ใช่กดซับย้ำอีกน้องก็จะขับเป้แทนไม่ได้หรอวะทำไมกาเอ็นจัดมากาเอ็นนะกาเอ็นนะเดี๋ยวแล้วพี่ดูชื่อห้องมันเปลี่ยนไปก็จริงนะแต่ว่ามันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่เสียงดังตับแล้วนะทำไมรีบกดจังเลยเนี่ยเร็วทำไมล็อกเฮลทำไมรู้สึกมีแต่กิวโหดโผล่เข้ามาในนี้จังเลยฮะเขาอยากมาแจ้งพี่เหมือนประมาณว่าว่างงานใช่ไหมไม่พี่ว่าใครมาไม่รู้แต่ก็รับให้แล้วนะกองไว้ตรงนั้นแหละครับไปไทยซับยังไงแม่แล้วอันนี้ด่านอะไรเนี่ยนะรอบหน้าเปลี่ยนด่านเป็นกาบ้างนะหมึกเบื่อแล้วไฟช็อตจำไว้นะหนูจ๋าเด็กๆจำไว้ให้ดีนะไฟมันร้อนไฟมันแรงจงอย่าไปเล่นกับไฟแล้วทำไมเทเลเนอร์ถึงโดนได้แบบเป็นตันเลยพี่นั่นน่ะสิทำไมเทเลเนอร์โดนได้วะโดนก็ไม่ตายนะกิ้งก่าทับแค่เกมโอเวอร์เฉยๆขนาดโดนลดบทขยี้ขนาดนั้น
ก็ยังไม่ตายไปอย่าที่เป็นคนขับรถบดให้ จะดีเหรอฮะ อ้าว กองไม่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวเป็นยาลูก ไม่อยากรู้ครับ รู้แน่ใกล้ๆ เฮ้ย เดี๋ยวไม่มีใครต่อให้ผมเลย ฮะอะไรนะ เฟลมุกเฟลไม่มีใครต่อให้ผมเลย เอาเหรอมาร้องว่าไงนะไม่อยากให้เธอท้องไม่อยากเป็นพ่อเด็ก เดี๋ยวนะ ฮะไม่ใช่เหรอ เอ้า บอกพี่พี่บอกเองทำไมเนี่ย ขนาดนั้นเลยตายสะกดซับยังไงล่ะซับซอโซ่มาแห่งกาดบอใบไม้นะซับ ตับ ไม่เอาสับนะซับนะไม่เอาสับนะ นี่คือใคร นี่คือใคร ผมอ่านชื่อไม่ออกนั้นก็จากเข้าไปนะฮะแฮ่ระหว่างคุณอะไรเมียถีบกับคือแล้วก็กับใครวะลืมชื่ออยากถีบเมียกับเมียถีบกับนะฮะกาไม่เก่งก็จะจัดมาเลยไม่เป็นไรหรอกนะเราเล่นเพื่อความฮาและความสะใจ สะใจอะครับพี่กระเด็นกระดำผมเลยฮะ ผมก็ไม่เห็นต่างจากพี่แม็กเลยครับก็แค่จากเลนซ้ายไปโผล่เลนขวาแบบง่ายดายเลยครับโผล่แบบข้ามเลน พี่โดน10 นาทีอะฮะแล้วท่านยืน นะเดี๋ยวกา2 รอบนะจัดมาเลยหันเลือโหดด้วยธรรมดามันจะง่ายไปเอากาแบบหันเลือโหดนะเราไม่เข้าเส้นชัยกันอยู่แล้วใช่ไหม คาเฟ่ไปที่ไหนวะ 12 ครับ เป็นธรรมดานะฮะเดี๋ยวใครอีกคนวะเอาและอาร์มหาย ตายตั้งแต่เริ่มนะ ไม่น่าเลยอาร์ม เริ่มเขาเป็น กดให้แย้ว พี่เริ่ม ขอบคุณมากนะครับ เป็นชัยนะพี่ มาเริ่มเข้าเส้นชัยแป๊บเอ็งอยู่ไหนเนี่ย คือประมาณเกือบเส้นชัยอ่ะแต่ไม่ถึง แสงมาแสบตามาก เหรอจำพี่ไว้แล้วเอาไปใช้นะอาร์มนะ อะไรอ่ะ ฮะไม่อยากให้เธอท้องไม่อยากเป็นพ่อเด็กจำไว้นะน้องนะ ผมจำได้แม่ เริ่มแล้วเป้เริ่มเร็ว ผมแค่เร็วบันไซเฉยๆครับ ผมควรจะทำตัวให้แบบดูไม่มีอะไรใส่ตัวใช่ไหม ไม่ เอาแค่พยาคุณมาใส่เล่นก็ได้ เฮ้ยขนาดนั้นเลย ทำไปก่อนเลยรอบหนึ่ง เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะตอนนี้เมาส์หมุนติ้วก็เอาให้รู้กันไปเลยนะว่าผมค้างกันตรงไหนจัดไปนะอีซี่ทำไมนะเอาหันเรือโหดสิเอ็นจัดมาไอ้เนาะถ้าให้มันต้องเปิดเทมด้วยไหมเนี่ย ทุ่มละ ก็ยังไม่2 ทุ่มไงครับรีบอะครับ เปล่าพี่ทำดูเวลาเฉย ผมดูให้อยู่แล้วฮะแหมแล้วทำไมอีซี่นะอีซี่ก็ได้รอบหน้าต้องนอร์มอนนะ มันง่ายเกินไปอ่ะอีซี่ผมจะพูดเลย อีซี่มันก็ต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวใช่ไหมมันชนก็ไม่ค่อยมีใครตายกันหรอกยกเว้นพี่อะยกเว้นพี่ตายอะ เป็นแถวเลย ไม่มีใครตายไงเลยมีเป้ตายคนแรกว่างั้นเถอะ ใครบอกผมตายคนแรกฮะคนรองครับ เพราะว่าต้องมีพี่แม็กก่อนใช่ไหม ที่ไม่ได้วิ่งเข้าไปด้วย ทำไมช่วงนี้บ่อยยังไงบินได้ด้วยอีกแล้วเอ้าอย่าโชว์บ้างอย่าโชว์โดดข้ามกาบ้างเดี๋ยวก่อนอย่าทำได้ก่อนอย่าโชว์ พี่เป้ครับเดี๋ยวต้องเราทำได้ก่อนถึงจะโชว์นะ ต้องรอทำได้ก่อนดิก็ทำไม่ได้แล้วจะโชว์ไงก็แบบเผื่อฟุกไงพี่ เผื่อฟุกแหมแป๊บนึงนะรู้สึกรางไม่ค่อยดีอยู่ข้างหน้า ทำไมเป็นแก้วเป้ ดี ยังไงฮะ แล้ว รางไม่ดีอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ล้างไม่ดินนั้นเป็นจริง อย่าเลยตอนเนี้ยเสียวไอ้คนที่ตามหลังมาก็เพียงพอแล้วเนี่ย เอาเป้มาลดให้พี่เหรอวะแป๊บเดียว เปล่าครับ ผมเกือบได้ใช้
พี่เป้ เฮ้ยไปทันแล้ว ดับแล้ว ลางไม่ดีอีกแล้ว นี่สิครับที่เขาเล่นเขาจริง หาด่านไม่เจอ ลองหาใหม่นะมันอยู่ไปอีกหน้านึงอะนะเดี๋ยวลองหาดูแล้วกันเนาะ ไม่ลองอย่าเชื่อไหมบางคนเราจะเป็นคนดีเกินไปเขาจะกลับมาชวนผมอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น ก็ต้องเก็บ เขาจะเป็นคน เกียรติข้างหน้าก่อนไงเรามาดูอาร์มกันดีกว่า ดับอนาถตาย ไม่ใช่มันจะอ่านอ่านก็ดีนะพี่ไม่เอานะเว้ย เดี๋ยวมาขอเวลาแป๊บหนึ่งน่าจะจบเกมพอดีตอนมา อ้าวขนาดมาแล้วยังไม่จบเกมอีก คุณละเมอเพ้อพบหรือเปล่าครับ คุณจะไปได้ไม่นานเลยนะฮะ เหรอครับอ้าวผมไปไหนมาฮะว่าแต่ผมไปไหนมาครับ ถามผมจะถามใครดีครับ คุณไม่ได้ไปคุยกับโซซ่วมาแล้วครับ ยังครับ ยังครับ ถามเองอะไพี่ รอจบสตรีมทีเดียวครับ แล้วก็จะไปปลดปล่อย ให้ลงฉุกฮะให้ลงฉุก สุขาครับ ให้ลงฉุกให้ลงฉุก สุขาอยู่ฮอนไดร้องไงต่อวะ ความงดงามอุ้ย เมื่อกี้จะงดงามมากเลยนะอาร์มโดนตายเนี่ย พี่ว่าจะงดงามมากเลยนะอาร์มนะเฮ้ยอย่าโดดข้ามกามาเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะดับคาเส้นชัยเนี่ยไม่แบบดับคาเส้นชัยหน่อยฮะแบบโชว์เท่ๆ โอ้ อะ คนดีเกินไปพี่ ดีเกินไปยังไม่มีใครครบเลยใช่ไหม ใช่ เอออ้าวไงทำไมอาร์มที่หนึ่งวะ เราไม่ได้มีความเก่งอะไรเลยเห็นแม่ชุดเราไม่มีใส่เนี่ยฟุก ด่านไหนได้ที่ R เยอะ ด่านที่ว่ามีบวก EP บวกกิจกรรมคูณ 2 บวกอะไรนะออสบวกฮีโร่บวกบัฟฮีโร่บวกอะไรบวกห้องบวกปาร์ตี้บวกเต็มที่อ่ะอาร์มแล้วบวกสูงสุดได้เท่าไหร่นะ อะไรพี่ เคยบวกสูงสุดเท่าไหร่วะเปอร์เซ็นต์อะจำได้ปะ ไปโลกประมาณ100 กว่ามั้ง ใช่ปะก็ออสเท่าไหร่นะ45ปะ ใช่ อ๋อ40หรือ45ที่ใส่มาตอนนั้นปะ 45 อ๋อ45แล้วก็ของพี่ตอนนั้นใช้อะไรนะฮีโร่อีก40แล้วก็บัฟฮีโร่อีก20เท่าไหร่แล้วเนี่ย100เท่าไหร่105แล้วก็ห้องอีก20หัวห้องแล้วก็ปาร์ตี้อีก10นี่เห็นไหมเรา เนอะประมาณนั้นแหละ พี่ครับทำไมตัว แล้วก็รอ EP สปอนเซอร์พี่ คูณ ฮะเขาเล่นอยู่ทำไม ทำไมโอ้สุดยอดไปเลย เปล่าหรอกช่วงนี้เขาไม่ได้ค่อยได้เล่นของเขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีภารกิจอะไรให้ทำไงก็เลยไม่ได้เล่น เดี๋ยวเสาร์อาที่จะพี่ก็ได้เล่น นะปั๊ม EP กันอีกแล้ว เอาบอกแล้วไงว่าให้เอาละ แป๊บหนึ่งแป้นใครจะแตกก่อนกันนะฮะ ปั๊มให้พี่ต้องยอมให้ผมนะ ไม่ให้ไงถ้าโอ้โหถ้าเปิดไอเทมจะเป็นอะไรที่แบบว่าตายไวมาก เป็นอะไรที่ตายไวมากก็เปิดไอเทมทีใช่ไหมอาร์ม ใช่แต่ทำไมผมถึงรอดวะ เดี๋ยวก่อน แล้วผมเนี่ยก็น่าจะโดน ดับอนาถตายก่อนแล้วพี่ไม่ต้องห่วง ซึ่งเราก็จะมาสาบแช่งใครดี ไปดิ อาร์มก่อนเลยดีไหม เอาดิเอาดิ แม่ เราจะตายเลย พี่อยากจะบอกว่าพี่ไม่เคยทิ้งเป้เลยเป้ แล้วฮะ พี่อยู่ข้างๆเป้เสมอ ข้างไหนครับข้างหน้าผมนี่เอง แสดงว่าตอนนี้ที่เขาก็ทอดทิ้งพี่เปย์แล้วสิใช่ปะผมพูดถูกปะล้างไม่ดีอีกแล้ว นี่ใครวะดับเรียบร้อย บอกแล้วมองใครนี่ตายทุกราย ทำไมเขาโหดจังเลยคนข้างหน้า คิดไปเองอาร์มอย่าคิดว่าเขาโหดดิ ให้คิดว่าเขาทำไม
เขาเป็น AI มาเล่น AI ถ้าเกิดผมไม่เคยเรียนรู้เรื่องวิธีการป้องกันนะคุณพี่น้องนะป่านนี้ผมตายไปแล้วนะ เหรอต้องมีวิธีการป้องกันด้วยเหรอว่าแต่ต้องป้องกันยังไงอะ อ๋อถ้าเกิดพี่ไม่รู้แล้วก็คือไอ้พวกสายชนใช่ไหมมันจะมีช่องโหว่คือเวลาเราโดดสูงมันจะเด้งอยู่กับที่มันจะไม่เด้งไปไหนไกลเว้ย เหรอเหรอ พี่เป๊ะ วะฮะฮะฮะ อุ้ยเชียด เรามาดูศพอาร์มกันดีกว่า ครับดูเลย แหมกันดีนะเราเนี่ยกันดีนะชุดเราเนี่ยกันดีนะเนี่ย โอ้โหร้ายพาลุน ยัดมุม ไม่เป็นไรครับผมชิวๆไปแล้ว แหมกันดีนะชุดเราเนี่ยฮะดับ ไปละ โอเค แล้วคือจะต้องไปกินข้าวแล้วอ่ะ อ่า ข้ามกาหน่อยสิแหม ไปข้ามนี่เลย อย่าลองดูก็ได้เอ้าไม่ว่ากันเอ้าอยากเห็นพี่เป้ข้ามกาอย่าโชว์ให้ดู ข้ามกานะครับ ไม่รู้ว่าพี่จะข้ามกาหรือกาจะข้ามพี่นะ เขาให้ข้ามกาเนี่ยเขาให้ข้ามกิ้งก่านี่ แป๊บทำไมนี่กิ้งกาตอนไหนเนี่ยอันนี้มันธรรมดาไป เขาให้ข้ามกิ้งก่าที่ไม่ได้ให้ข้ามกาใจเย็น ด่านนี้ข้ามได้ปะวะ ข้ามได้ด่านแล้วพี่ เราถ้าเป็นกาใช่ไหม ใช่ กาแล้วไงมาเจอกาอย่างพี่ดีกว่า ไม่เคยดีนะพี่ แม่ หิวโอ้โหหิวหาห้องแทบตาย อะไหน CM ใครคือ CM ใคร CM ไหนใคร CM ไหนใคร CM คือใครคือ CM โอเคลองดูก็ได้ไม่ว่ากันเนาะอยากให้พี่ลองข้ามกาก็จัดให้ขอมาก็จัดให้เป๊ะจัดไป ข้ามไปเต้ที่เราอยู่ ชวาบชวาบชวาบตายก่อนข้ามแล้ว บอกจะข้ามการ อรอบหน้า ข้ามไปแล้วเหรอครับ เหยียบทับไปเรียบร้อยแล้วฮะ กระเด็นเข้าไปแล้วครับ ก็ดีครับเป็นสิ่งที่ดีครับ เราจะหาผู้คนที่เราจะมาสาบแช่งกันต่อ ดับไปซะย่าแหมแม่นเหลือเกินผมเอาคนไหนดีเหลือแต่แก๊งโหดๆทั้งนั้นเลยเอาผมเสี่ยงโชคคนหลังแล้วกันเอาแต่คนหลังท้ายนี่รู้สึกจะได้เปรียบนะฮือผมว่าคนหลังน่าจะได้เปรียบที่สุดดับเรียบร้อยจบครับแม่ทายถูกอีกแล้วแม่ทำไมนี่ผมนี่โคตรแม่นเลยฮะเหลือ2 คนผมทายว่าเฮียบีนี่เขาอาจจะเป็นฝ่ายชนะฮะเนื่องจากเขาจะมาเอาคืนในแมตช์นี้ทายถูกด้วยเป็นไงแม่ทายถูกอะไรขนาดนี้เนี่ยแม่ทำไมทายถูกอย่างนี้ถึงเปิดกล่องแม่งไม่มีดวงเลยวะ ใครข้ามด่านนี้ยากที่จริงมันไม่ยากหรอกครับถ้าไม่มีคนชนกับคนแรงเยอะ จริงๆนะผมว่ามันไม่น่ายากนะเอาใหม่สุ่มวะก็ยังไงก็ได้นะผมอะหนูน้อยหมวกแรงนี่เป็นด่านที่แม่งสุดยอดเลยฮะเชิญครับพี่แม็กเชิญดับอนาถครับด่านนี้
อย่างน้อยก็ต้องตายพร้อมแก อ๋อยากกว่าเมื่อกี้อีกครับ ขอบอกเลยฮะ ยากกว่าเมื่อกี้ครับ เอาไปนว่าตัวใครตัวมันนะ แล้วก็รบกวนอย่าเกตกันด้วย อย่าเกตชนกันนะแม่พอเรา ทำลายซึ่งกันและกันเลย ไม่ใช่ว่าไม่ให้เกตนะ แต่ว่าคือโดนอะไรก็ตายแล้วอะพี่อะก็แค่อะไรนะ แรงก็ไม่มีนะเกตก็ตายเผลอๆนี่โดนเกตม่วงด้วยป่ะน่ะซึ่งพี่แม็กอาจจะสงสัยว่าเกตม่วงคืออะไรนะฮะ ไม่ต้องตายหรอกกูโดนมันเยอะ รู้ได้ไงครับ ว่าแต่เกตม่วงคืออะไรครับ ตอนเนี้ยพี่โดนรอบข้างลุมเล้าจะตายแล้ว ฮือใครชนโอ้โหโหดร้ายโหดร้ายดิโหดร้ายมากโอ้โหติดตันโดนชนอีกเอ้าโดนซ้ำกบจ้าดับอนาถครับก็ตายง่ายๆเพราะกลายเป็นกบครับผมซึ่งที่หนึ่งของเราก็เป็นใครเนี่ยใครเอ่ยนิ่งๆเด้อ่านชื่อไม่ได้ปล่อยมันไปแล้วกันอ่านชื่อไม่ได้นะฮะนะเราก็จะมาทำหน้าที่สาบแช่งกันต่อ ซึ่งด่านนี้ก็กดนานก็มีประโยชน์นะฮะกดเร็วกดนานอะไรประมาณเนี้ยมีประโยชน์มากครับเสียงหายก็ไม่หายพี่แม็กหายนี่เองครับจบเรียบร้อยแล้วซึ่งไวไปไหนนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะพี่ยกนิ้วโป้งให้บ้างก็ได้อะไรเนี่ยอะไรเราเนี่ยยกนิ้วโป้งมาทำไม2 นิ้วเนี่ยจัดไปเฮ้ยเราต้องเล่นแบบโหดๆด่านะโหดแต่คนเล่นกากาพอแล้วอย่าไปโหดอย่าโชว์ตัวให้มากฮะอีซี่อีกทำไมทำตัวอย่างนี้เราเนี่ยก็ขอขอบคุณที่บวกอะไรนะ TR กับ EXP ให้ต้อง 40% นะฮะสำหรับคนในห้องก็ขอขอบคุณคุณลิฟ5กี่ตัวไม่รู้นะทำได้ดีมากครับแป๊บหมุนติ้วเลยผมอะการโดนชนก็ถือว่าเป็นแรงส่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ข้อเสียก็มีครับคือมันคุมไม่ได้ครับจัดไปเนี่ยระแวงมากเลยผมกลัวโดนหลังเข้ามากเลยตอนเนี้ยแต่หลังเข้าเต็มหลังมีแล้วน้องเกือบแล้วเกือบแล้วเปลี่ยนร่างเป็นน้องตายนี่ไม่ทันเลยนะเนี่ยโหแน่แหมโหดร้ายมากเมื่อกี้ใครเกตชนผมโหดร้ายมากดับแล้วกดไปมองแค่แป๊บเดียวตายหายทีเดียวเราจะมาทำงานสาบแช่งกันต่อ ซึ่งเราจะไปสาบแช่งใครดีฮะ
มีคนไหนหน้าสาบแช่งบ้างครับพี่แม็กครับ พอจะมี รู้สินะ ดับไป 1แล้วไม่ทันได้สาบแช่งเลย อย่าตายแบบนี้สิด่านนี้มันเน้นชนต้องเข้าใจกันหน่อยค่ะคือส่วนมากก็ไม่ค่อยเข้าเส้นชัยกันหรอกนะฮะชนให้กระเด็นแล้วก็ตายครับผมก็ตามนั้นแหละฮะนี่ดับไปแล้วโหดแหมโหดจริงฮะโหดจริงแม่นึกว่าจะดับตามไปแล้วนะชักนี่อ้าวข้ามไม่ได้ เราต้องซ้ำเติมนะเราต้องซ้ำเติมหน้าที่เราคือซ้ำเติมครับผมเอาให้จมดินไปเลยนะฮะอยากได้กระทิงมั่งด่านะเหรอพิมพ์มาเลยเนาะพิมพ์บอกในห้องเอาเลยเนาะกระทิงจัดมาบ้างแล้วกันเนาะเอาเป็นด่านสุ่มบอสก็ได้มั้งใช่ปะแต่สุ่มบอสรู้สึกว่าพี่เล่นทีไรนี่แม่งจะเจอแต่ไอ้หลามเลยทั้งนั้นเลยเจอไอ้หลามแต่ก่อนที่ชอบนะไอ้หลามเนี่ยแต่ก่อนชอบมากเลยตอนนี้เริ่มเกลียดมาแล้ว เริ่มเกลียดมาแล้วเฮ้ยข้าเฮ้ยพี่แม็กครับเราจะไปสตรีมดิจิมอนกันครับโหลดมาเลยครับถุยยังไม่โหลดเลยกดครับใครยังไม่กดนะฮะรบกวนกดกันให้ไวให้ทันด้วยนะฮะโอเคทำได้ดีขอมาจัดให้ต้องอย่างงี้เลยหนูจ๋านะซึ่งเราก็จะมาวอดวายและตายเร็ว กันนะด่านนี้อย่าโดนลูกไฟพอครับพี่แม็กครับน่าจะเคยเล่นอยู่มั้งครับรู้สึกว่าจะเคยพาพี่แม็กเล่นอยู่รอบหนึ่งแล้วก็พี่แม็กก็บอกทีก็พี่แม็กอย่าโดนลูกค้าบินมาหาหน้าด้วย ใช่เลยครับเฮือลูกไฟมาต่อหน้าต่อตาเลยแหมได้ซะหน้าตาดำเลยผมรู้ว่าครับว่าพวกคุณกล้าแน่จริงก็ลองชนดูสิฮะกระทิงข้างหน้านะอะไรนะมีคนเคยกล่าวไว้ว่ากระทิงมีไว้พุ่งชนครับ ทำไมไม่เห็นมีใครชนเลยฮะลองชนไปเลยครับเชื่อผมโดนชนตกไปแล้วครับครับดีมากครับผมนะกระทิงนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคำเตือนดื่มมาละขวดก็พอหรือปกติมันเขียนมา2 ขวดฮะที่ 1จำแม่นมากเลยว่าต้องโดดไปฝั่งไหนก่อนนะโหดมากเลยทีเดียวเชียวที่ 1ก็จำได้ครับว่าต้องไปซ้ายไปขวาไปไหนฮะแม่นมากนี่เขาโหดจริงๆนะไม่ได้โม้มีหลับตาอะไรบ้างเนี่ยหลับตากดอะไรบ้างเนี่ยไม่หรอกครับหลับตาก็ไม่ได้หรอกครับนายข้าเส้นชัยไปแล้ว
อุ้ยคำเดียวโอ้โห นะก็อย่าโชว์โหดมากครับอย่าโชว์โหดมากนะผมมันดูกากไปเลย การได้ต้องการ ได้อะไรต่อก็พิมพ์บอกกันมาในห้องเลยแล้วกันเนาะสุ่มมาเลยจัดสุ่มมาเลยเนาะเป็นสุ่มทั้งหมดเลยสุ่มบอสดีกว่าสุ่มบอสแล้วกันนะน่าจะดีกว่าถ้าสุ่มบอสข้อหมึกเหรอยังไงดี3 เกลอซะด้วย เวลาเป็นบอสแรก เดี๋ยวนี้ขอรีบจบสตรีมเนาะเดี๋ยวนี้ขอเป็นตาสุดท้ายแล้วกันเนาะ ทำไมครับ ครับ เวลาปลดปล่อยดังไทยแล้วล่ะ ได้เวลายังครับเพิ่งเข็นชินครับผมเพิ่งเปลี่ยนร่างมาฮะโอ้โหจัดมาเลยหนูจ้า จะได้กลัวไง อย่าได้เกรงใจพี่ด่านอะไรที่มีดีจัดมาเลยใช่สุ่มดีสุดแล้วครับใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะสุ่มดีสุดแล้วไม่ต้องเลือกกันด้วยแน่ อ้าวเป้พี่เป็นคนที่ถึงเส้นชัยบอกคนแรกเลยว่ะ ปินไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่ดีครับทำการออกจากระบบเรียบร้อยนะฮะ พี่ไปหาอะไรกินก่อนละ ครับผมก็ว่าจะไปหาอะไรกินด้วยแป๊บเจออะไรเนี่ยเจอหมึกเมื่อกี้ใครขอหมึกก็ได้ดั่งใจเลยนะน่าโหดร้ายมีชนด้วยแหมช่างกล้าทำกับเพ่ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ยเราเนี่ยฮะไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้หนูแน่อ้าวจัดไปไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้หนูเอ้ยใครอะไรใครชนไหนใครมีปัญหาเอาบ้างกวาดให้เรียบเลยอ้าวเคลียร์ฟิลมีโดนเคลียร์คืนด้วยแอะอันน่ะมีรอเตรียมชาร์จผมกันเลยหรือไม่ได้แอมผมหรอกอ้าวไปไหนกันหมดวะไม่น่ามีคนตายมั้งหรือมีไปแล้วน่าจะมีไปแล้วล่ะดูจากจะโกรธกันหนักขนาดนี้เลยจัดไปเร็ว go หน้ามีโกรธข้างหลังด้วยนะฮะโอ้โหหน้าหลังอะไรเนี่ยจัดไปนะด่านนี้คือถ้ามีอะไรนะพวกกฎนานี่มันจะสุดยอดเลยเนาะจริงๆมีกฎนานี่ก็สุดยอดอะค้างโอ้โหแป๊บนึงไม่บินนะอะไรเนี่ยค้างอยู่ด้านเส้นชัยอะไรเนี่ยทำกับพี่ได้ยังไงนะแม่มีรักที่1ตัวด้วย2 กับ 3นี่เขามาแบบเป็นคู่กันเนาะเอาละเนาะวันนี้ก็ต้องขอปิดสตรีมไว้หน่อยแล้วกันเนาะ
แล้วก็ใครที่อยากได้โค้ดพรุ่งนี้มีแจกเนาะบอกว่ามีแจก อยากได้โค้ดลงชื่อเข้าไว้ในเพจเนาะเดี๋ยวพี่จะประกาศลงในเพจไว้สำหรับคนที่อยากได้ของเนาะไม่อะไรอย่าเพิ่งไปอะไรจะไปแล้วครับน้องจะไปแล้วเนาะ เอาเคลียร์อะไรเล่าก็ให้แล้วไงของฟรีบอกแล้ว365 วันเฮ้ยพี่ปิดอะไรเนี่ยก็ให้แล้วไงก็บอกแล้วไงเป็นไงดีใจไหมเราเนี่ยแน่ราคานี่แพงมากเลยนะเอาตัวหลักพี่ซื้อเนี่ยแม่งโคตรแพงเลย พี่ลงทุนมากเลยนะเอาตัวหลักซื้อเลยนะค้างละตอนแรกคือพี่ไม่ได้เห็นในแชทในเกมเนาะโอเคอันว่าเดี๋ยวพี่เขาเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะมีกล่องอะไรให้เปิดบ้างอะไรกันเนี่ยก็มีอะไรก็ทักเข้ามาในแชทตัวละครก็ได้เนาะส่งข้อความมาหรือไม่ก็โอ้โหเสาแหมขอบคุณมากเลยแต่อยากรับมากเลยเนี่ยไม่รับไม่ได้ ใครก็ได้นะฮะเป็นผู้สนับสนุนใจดีนะส่งไอ้บัตรนี้ให้ผมรับของสักนิดนึงเถอะ อยากได้ของอยากได้แม่งลกขังมากเลยนะฮะก็ไม่ส่งไม่เป็นไรเนาะผมแค่ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องส่งกันมาหรอกเดี๋ยวปุ๋ย1 อันมันคุ้มไหมเนี่ยปุ๋ยเนี่ยรู้สึก100 กว่าอันนะเอาอุ้ยโอ้โหฟินิกแยูแม่งเล่นอยู่คนเดียวเล่นกับพี่บ้างพี่กดผ้าพันคอจบครับฟินิกได้ผ้าพันคอแดงธรรมดาไม่มีอะไรมากมายเปิดกล่องได้เหรียญแล้วได้เหรียญอีกเหรียญอีกโอ้โหปีโลสีส้มดีโอเคอันนี้อะไรเนี่ยกล่องสีทองตริงผมฮาโลวีนเหรอถาวรก็โอเคไม่มีปัญหาเอาเป็นว่ามันยังเป็นของถาวรมันก็ไม่มีปัญหานะเพราะต้องคำมีอันเดียวเองบัตรดีกว่ามาใบเดียวเนี่ยลุ้นเลยเอากล่องอยากได้กล่องจัดกล่องมาสักใบดิได้นมนะแล้วก็ควรจะดื่มนมกันนะจ๊ะเด็กๆจ๋าพี่แนะนำว่าให้เราดื่มนมนะวันละกี่ลิตรเดียวันละ10 ลิตรเลยแล้วกัน เอาให้ตายกันไปเลยนะมีกล่องอะไรอีกบ้างเนี่ยมีกล่องอะไรเหลือปะไม่มีละมีกล่องนี่เหรอนี่ยศไม่ถึงเนี่ยยศไม่ถึงอันนี้อะไรวะบวกอีกบวกโชคดูสิเดี๋ยวเปียโร่88เหรียญย่ำมีไม่ได้กินอะไรเลยก็ดีมากเนาะเดี๋ยวพี่จะปิดสตรีมละอะไรดีวะจะทำอะไรไว้เนี่ยลืมแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นมีไอเทมอะไรผสมได้เลยเฮ้ยมีของผสมได้ด้วยอะไรเนี่ยหมวกกังหันลมหมวกอะไรกังหันลมพัดผิวสวยแป๊บนึงนะขาดค้อนหันษาอันนึงผสมไม่ได้ขาดค้อนหันษาอันเดียวเฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วค้อนหันษาสามารถหาได้จากกล่องเท่านั้นก็นั่นแหละก็มันไม่ได้ไงก็มันไม่มีกล่องแล้วตอนเนี้ยเข้าใจตอนนี้เขายินดีนะครับเนาะอันนี้อะไรวะลมหายใจไอดากอนนะไอดากอนมันมีผมมีนะพี่แต่ผมยังมีไม่ครบเลยเพราะมันใช้เยอะมากใช่มันใช้เยอะมากเลยในการผสมแต่ละอันเนี่ยของไอดากอนเนี่ยจะโหดไปไหนผมต้องการปีกแค่นั้นไม่ต้องการอะไรเลยหรอพี่ได้ปีกมา พี่ได้ปีกมาอันเดียวเลยคุ้มไหมเนี่ยคุ้มปะผมได้แต่ว่าผมได้รองเท้ามาเหรอคิดว่าปีกดีนะพี่มันเท่เหรอแค่เท่เฉยให้คะแนนความสวยงามอย่างเดียวที่เหลือแย่หมด
แต่ว่า มันก็ดีตรงที่มันมีแดดเหลืองด้วย ใช่ใช่ ก็ มันไม่ใช่แดดเหลืองอะมันเป็นแดดอะไรแดดขาวอะของพี่มันแดดขาวใส่แล้วมันเป็นแดดขาวไม่ใช่แดดเหลืองอะ มัน เอาที่สบายใจ ไม่ใช่ อะไร มันก็มีคะแนนความสวยงามเยอะแล้ว แป๊บหนึงซื้ออิโมชันให้ตัวเองใส่ก่อนโอ้โห แล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งพี่แล้วมันก็เปลืองเงินดีด้วย แป๊บหนึงทำไมอิโมชัน365 วันแม่งจุกขนาดนี้ เข้าใจไหมพี่ 30,000ซังจุกมาก จริงๆพี่เล่นไอ้ตัวที่สปอนเซอร์ให้มาก็ได้นะ ไม่อะจะเล่นอันเนี้ย อันนี้ก็จะไม่จุกกับราคา แน่อันนั้นคือไม่ต้องสนใจเรื่องราคาเลย แจกมะ เรื่อย ก็เดี๋ยวรอประกาศบอกในเพจเนาะแล้วก็ ๆอะไรเหรอ ฮะไอแจกไง เดี๋ยวจะมีแจกโค้ดแน่นอนสำหรับ ไม่แน่นอนอ้าวไม่แน่นอนด้วยอะ ไม่รู้คือไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมซุ่มได้ผมก็จะไม่แจกโค้ดเพราะว่ามันเป็นรางวัลผมอีกอันหนึ่ง เอ้ยไม่พี่รู้ว่าเองไม่ได้ชัวร์ เฮ้ย ไม่ชัวร์ก็เอาส่งมังกรไปให้พี่เป้ ไม่เอาอะอยากได้แหวน เอาไป เอาแหวนตั้งแต่เลเวล 1 ยันเลเวล 20 เลย เยอะเลยนะ ถึงก็จุกกระบอกเลย ได้ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บนึงอะ เมื่อกี้ภารกิจอะไรเสร็จไม่รู้เนาะ ยำ ก็เดี๋ยวพี่ประกาศบอกในเพจเนาะแล้วก็กดเข้าไลน์กลุ่มก็ได้เนาะ พี่ครับ มีอะไรก็พูดคุยเล่นได้ มันไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะมังกรอาคีอะโชค เหรอ โชคศูนย์เดี๋ยวก็ได้เองแหละ โชคศูนย์เดี๋ยวก็จะได้แบ แม่อะไรพี่วะเนี่ย วันนี้พี่วันนี้ผมจะสูงกว่าพรุ่งนี้ เหรอ เพราะว่ามันต้องโชคศูนย์แต่วันนี้ผมมีโชคเกี่ยวกับ100นึงไงเดี๋ยววันนี้ผมจะตื่นมาสุ่มแต่เช้าเลย เหรอไอภารกิจรวบรวมคอลเลกชันอัลฟานี่มันต้องทำยังไงวะ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะรีบปลุกพี่เป้แต่เช้าเลย ไม่ตื่นแน่นอนพี่บอกเลยพี่ไม่ตื่น ตื่นมา รับเยอะ จะโทรตามจนกว่าจะตื่นเนี่ย ๆปิดเครื่องหนีเลยไม่ชาร์จแบตด้วยเอา งั้นก็เดี๋ยวผมให้พี่เมย์ช่วยแล้วแหละ แล้วแต่ เขา ปลุกพี่ไม่ได้หรอกบอกเลย เขาทำอะไรพี่ได้ไหม อะทำไม่ได้หรอก พี่สรุปว่าไงอะพี่ สรุป ผมถา ไม่โอเคไม่เป็นไรโอเคอย่าตอบในไลน์เองถามในไลน์ก็เดี๋ยวตอบแบบอีกแล้ว สรุปอะไรกันพี่ ก็ตามนั้นแหละตามนั้นแหละโอเคดีมากหนูเอ้ยตามนั้นแหละ โคตรหลอน ตามนั้นแหละตามนั้นแหละคิดไปเองหนูคิดไปเองเชื่อพี่คิดไปเอง ก็ผมคิดเองไง คิดไปเองไง แต่แบบแค่ถามเล่นๆ คิดไปเองคิดไปเองเชื่อพี่เราคิดไปเองฮะ ดีขอความจริง ต้องก็คิดไปเองไงเราอะ โอเคเดี๋ยวผมไปถามแล้วทำไม แล้วเธอก็เดินจากไป อะไรแล้วตามนั้นแหละตามนั้นเลยโอเคดีมากโอเคตามนั้นเลย ยังไม่ตายอยากได้อะ ทางนั้นให้ อยากได้เนี่ยอะไรบูทไอดากอนอะทำไมมันบวกแดดเพิ่มขึ้น 1% เอง 1% นี่คือยังไม่ได้บวกใช่ปะเป็นแค่เกรด C ป่ะ 1% ใช่ปะถ้าผสมมา สมมาได้5%นี่ อ๋อโอเค ก็แค่หวังว่านะ เหรอเพราะว่าพี่ผสมปีกไอดากอนไม่ขึ้นนะดิปีกได้แค่ A ไม่ขึ้น S เพราะว่าบูทปกติมันหาได้จะขึ้นก็จะแปลกอุ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้มันฟุกหรือจะฆ่า เห็นเขาบอกอะไรไออัพอะไรอัพเลเวลอะไรบูทเหรออัพเลเวลบูทหรืออะไร ผมอยากได้มังกรหนาคีมาตั้งนานแล้ว มันอัพยังไง รู้สึกได้ไหม มันอัพยังไง ผมจะต้องให้คนดวงโดนแรงมาสุ่มให้ผม เฮ้ยดวงพี่เลยหนูกูด ดวงที่มันหยาบเกินไป เฮ้ยดวงพี่ดวงมีนะมีดวงไม่ดีอย่างเดียวอะ เดี๋ยวผมไปยืมดวงพี่เมียก็ได้ แล้วแต่เลย พี่เป้บอกยังไม่จบ โดดแตะสักทีเดียวไม่พอละรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องหมอนทอง ทุเรียนนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอกินทุเรียนปอกไปข้างในหยิบลูกสุกๆออกมากินสักนิดสักหน่อยหนึ่งแอดได้ครับแอดได้เนาะแอดเพื่อนมาได้ไม่ว่ากันเนาะ
แล้วถ้าเกิดได้เพื่อนกันลิน่า แอดเพื่อนในการีนาก็แอดได้ไม่ว่ากัน แค่หาทองให้เจอก่อน หาเลย อยากได้อะปีกไออะไรเนี่ยไอปีกไฟในตำนานสีทองอะเซตไฟในตำนานสีทองอะอยากได้อะไอเซตไฟในตำนานผมชอบสีแดงมากกว่านะ พี่ชอบสีทองอะ อ๋อแสดงว่าพี่สายเหลือง ไม่ใช่สายเหลือง นั่นพี่ก็สายแดง เฮ้ยพี่สายเขียว สายส้ม ไม่อันนั้นมันสารส้ม อ๋อที่แบบใช้เวลาพี่เป้พูดมากกันละ ไม่เอาไปยัดปากเองอะ โอ้สุดยอด ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดอีก นะก็แอดมาได้เนาะชื่อตัวละครพี่อยู่ข้างล่างนะเป็นตัวหนังสือวิ่งปะ ใคร แป๊บหนึ่ง แอดมานะครับกรุณาบอกผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะตามไปค้าถึงบ้าน ใช่เป็นตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่างเนาะหนังสือวิ่งติ้วด้วยหมุนติ้วเห็นไหมพี่ผมตายเลยเพราะพี่เนี่ย ดีมากตายแหละดีละอย่าอยู่ให้โลก ได้ไหม ก็เป็นธรรมดา คนเราก็ย่อมมีเกิดแก่เจ็บตาย เดี๋ยวพี่ครับ ฮะ ในรู้สึกว่าในอะไรนะในอารยสัตว์สี่มันมีมันไม่มีเกิดไม่ใช่เหรอพี่ เดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกอาร์มเดี๋ยวอาร์มก็ตายไปแล้วไม่เป็นไรอาร์มเดี๋ยวอาร์มก็ตายแล้วอาร์มไม่เป็นไรหรอก แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย เฮ้ยไม่เป็นไรอาร์มเดี๋ยวอาร์มก็ตายอยู่ดีแหละ แล้วก็สัมมนานะพี่เข้าสังคมมีไหมวะเนี่ยไม่เอา สัมมนา สัมมนา นะ โยเย่เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้จบสตรีมกันสักทีอะไปทัวร์สวนสาธารณะแป๊บหนึ่งนะไอห้องกดซับไปชแนลนี่ยังไม่จบอีกเหรอฮะไปเล่นตรงนู้นเลยเนาะถ้ายังไม่ไปอีกก็พี่จะแทงให้เนี่ย อยากได้ชุดอัศวินเอก ก็เอาไปสิ เขาแย่มากอัศวินเอกถุงมือเกิดจะแย่แต่เสื้อโคตรจะดี ขนาดนั้นเลย ผ้าพันคอแย่มาก พี่คิดว่าถ้าสร้างไอดีใหม่นี่แม่งน่าจะดีกว่าไอดีเดิมพี่มั้งเนี่ย ใช่ปะ ๆทำไมอ่ะดีเดิมพี่ดีแล้วมีเพื่อนเยอะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเพื่อนก็เต็มแล้ว พี่เป้ครับ ผมขาดเหรียญได้แค่6 เหรียญเอง เดี๋ยวแหละ เหรียญปีโลอ่ะ เลอ ผมก็จะแลกไอ้ถุงมือละ ถุงมืออะไรวะ หมอนแล้วทุกคนว่าพี่เป้ชื่อว่าพี่ปอเป้ปฏิดาปั๊บปฏิดุปุ๊บจิ๊บปฏิดิปุ๊บครับ ดีมากเอาอีกชื่อดิเอาอีกชื่อ ไอชื่อไม่ได้ อ้าวก็ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีเอง ผมลาอีกชื่อหนึ่งไม่ได้ ก็แค่ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดี ก็มันยาก หลุดเรียบร้อยจบโอเคไม่ต้องเข้าสวนสัตว์แดะพี่เป้บอกผมก่อนนะเดี๋ยวผมช่วย นะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบสตรีมขอจบสตรีมเร็วแล้วกันเนาะ ทุกคนครับด่าพี่เป้ก่อนไปผมดูหน่อยเร็ว ขนาดนั้นเลยอย่าเลยนะ พี่เป้เลย แล้วก็ คนที่แม่บอกบาง แล้วก็เนาะอะไรวะจะบอกว่าไงดีไลน์กลุ่มอยู่ข้างล่างนะเข้ามากันได้มีไลน์กลุ่มอยู่ข้างล่างเพจอยู่ข้างล่างเฟซพี่ก็อยู่ข้างล่างทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมดอะเอาไปกองข้างล่างอะไร เดี๋ยวนะ อะไร ลืมว่าจะเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรกันวะเนี่ยฮะปะอามเราไปกองกันตรงนู้นเถอะรู้สึกคนดูจะเริ่มรำคาญแล้วมั้งเนี่ยฮะเดี๋ยวฮะเนาะสำหรับเพจก็มีเนาะสำหรับเพจก็มีเอาไว้ถามข้อมูลข่าวสารได้แต่ว่าถ้าเอาไว้พูดคุยก็ต้องเป็นกลุ่มไลน์นะกลุ่มไลน์ นั่นแหละครับ กลุ่มไลน์ไว้พูดคุยกันได้มีอะไรก็ถามพี่ได้เนาะหรืออยากคุยเล่นก็คุยกันได้พี่ไม่ว่ากัน ไม่ตอบทุกคนจำเอาไว้ถ้าเกิดพี่เป้ตอบ ไม่อะพี่ดูตลอดอะ มีอะไรก็ถามได้ใช่ปะ ครับ เพราะฉะนั้นอับดุลเอ้ย เอากองไว้ตรงนั้นครับเอากองไว้ตรงนั้น อับดุลเอ้ยถามอะไรตอบได้ดิ เอากองไว้ตรงนั้นแหละโอเค ตอบได้ พอเถอะเดี๋ยวจะนานชื่อตัวละครอะไรเหรออ่านข้างล่างเลยนะมันจะมีตัวหนังสือวิ่งอยู่นะชื่อตัวละคร LNW เป็นภาษาปากีสพิมพ์เล็กเนาะแล้วก็เป้มาแววเป็นภาษาไทยล้วน เอ้ยลืมไปแล้วหรือเปล่าวันนี้มันไม่นี่นะ ๆฮะอะไรฮะ
วันนี้วันดีวันนี้เป็นวันบ้างครับไม่มีตารางจะทำอะไรสักละอย่างฮะทำไมฮะ แน่มันโผล่มาไอ้ตัวนั้นน่ะ อะไรฮะไอ้นั่นน่ะเฮียแม่งไปแล้วอ่ะ อ้าวอะไรฮะอะไรโผล่ จบข่าวครับเป้ ครับก็สรุปว่าขอจบสตรีมเพียงเท่านี้นะฮะก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนเวลาจะแจกของเนาะแล้วก็อย่าลืมนะส่งชื่อกันเข้ามาในเพจเดี๋ยวพี่ประกาศลงแล้วก็เข้ามาแชทกันในไลน์กลุ่มได้โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้เวลากี่โมงน่าจะเย็นๆเนาะเวลา6 โมงแหละโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย